อ้โหเหยื่อยังไม่ทันลงเลยมันไส้เลยอะอ้าวงานข้าวกูเลยจับปลาไม่ดีข้าวเสื้อเลยครับเดี๋ยวแกะปล่อยเลยแล้วก็จะมาแกะเสื้ออีกแกะปลาก่อนตัวก็อนุบาลหนึ่งขีดถึงก็ยังไม่รู้เลยหลุดแล้ว